ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้เอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มารีวิวให้ชมนะครับเป็นสมาร์ทเวเตอร์คล็อกก็คือเป็นนาฬิกาขนาดเล็กวางตั้งโต๊ะสามารถบอกอุณหภูมิได้บอกเวลาได้แล้วก็บอกเรื่องความชื้นได้นะครับสังเกตดูตรงด้านล่างตรงนี้นะครับเข้าใจว่านี่คืออุณหภูมินี่คือความชื้นแล้วก็ลักษณะของสภาพอากาศนะครับมีเวลาแล้วก็มีตำแหน่งที่ตั้งก็คือเมืองที่เราอยู่นั่นเองนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นขนาดเล็กเสียบ USB เสียบชาร์จทิ้งเอาไว้เชื่อม Wi-Fi ได้ฉะนั้นเวลาก็จะตรงตลอดเวลาครับเขาจะซิงก์กับอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมหามานานนะผมรอว่าจะมีใครผลิตอุปกรณ์ตัวนี้อยู่นะครับถ้าผลิตมาเนี่ยผมก็จะซื้อแน่นอนเพราะว่าผมกำลังมองหานาฬิกาที่เชื่อม Wi-Fi ได้ครับก็ไม่ค่อยมีใครเขาผลิตออกมาขายไม่แน่ใจว่ามันต้นทุนสูงหรือยังไงนะครับมาดูกันว่าจะสามารถใช้ได้ยังไงบ้างเขามีสายชาร์จมาให้ตัวนี้เป็นสายชาร์จมือถือนะครับ USB-A to USB-C สายใหญ่ๆเข้าใจว่าก็เหมือนสายชาร์จทั่วๆไปนั่นแหละนะครับซึ่งผมประเมินดูแล้วก็น่าจะยาวประมาณ1 เมตรทุ่นๆนะครับมาดูตัวนาฬิกากันตัวนาฬิกาตัวนี้ค่อนข้างที่จะเบาครับด้านล่างมีการลื่นมาให้เหมาะที่จะวางแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังมีระบายความร้อนมีพอร์ตชาร์จนะครับไม่มีแบตในตัวตอนนี้ไม่สามารถเปิดได้เราจะต้องชาร์จหรือเสียบไฟทิ้งเอาไว้นั่นเองนะครับใช้หัวชาร์จที่เป็น5 โวลต์ 1 แอมป์ปกติเรานี่แหละนะครับผมจะเสียบ USB ของเต้าเสียบแบบนี้แล้วก็เอามาเสียบกับนาฬิกาได้เลยคิดว่าน่าจะได้ปกติครับโอเคเนี่ยครับสามารถเปิดได้แล้วนะครับผมให้ดูแบบนี้จะได้ไม่มีเงาเขาก็พยายามที่จะ connect Wi-Fi แล้วก็มีการเขียนว่า SDV 2.51 นะครับเชื่อม Wi-Fi ไม่ได้ไม่เป็นไรเขาบอกว่าให้เปิดมือถือนะแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจาก Hotspot ของตัวนาฬิกา Smart Weather Clock นะครับวิธีเชื่อมต่อก็ง่ายมากครับหยิบมือถือขึ้นมาเขาจะมีเครือข่ายที่เป็น Smart Weather Clock ตามที่เขาเขียนไว้ในหน้าจอนี่นะครับที่เป็นสีเหลืองนะแล้วก็เชื่อมต่อครับพอเชื่อมต่อได้เขาจะเด้งขึ้นมาเองนะครับเด้งขึ้นมาเป็นเว็บตั้งค่าของนาฬิกาดูง่ายมากๆเลยแล้วถัดจากนั้นก็ตั้งค่าครับเลือก Wi-Fi ที่จะให้อุปกรณ์นี้เชื่อมต่อนะครับผมจะเลือก Wi-Fi ชื่อ Macman 24นะครับแล้วก็ใส่รหัสผมไม่แน่ใจว่าเป็นรหัสเดิมหรือเปล่านะตัวนี้ Macman 24รหัสเหมือนมือถือจำเอาไว้แล้วนะครับลอง connect ดูสักหน่อยโอเคดูสักนิดนึงถูกต้องครับบันทึกเขาจะพยายามเชื่อมต่อดูนะครับตรงนี้นะตรงนี้ connect Wi-Fi อยู่ถ้าเชื่อมได้ก็จบครับโอเคเชื่อมได้แล้วง่ายไหมครับง่ายมากๆตอนนี้ก็เป็นแบงคอกนะครับแล้วก็เขาบอกอุณหภูมิด้วยเป็นองศาฟาเรนไฮต์แล้วก็เวลา 23:35 ครับมีวินาทีตรงนี้ด้วยมีหุ่นยนต์ครับแล้วก็มีวันที่มีอุณหภูมิเป็นฟาเรนไฮต์มีความชื้นน่าจะเป็นความชื้นภายนอกบริเวณนะครับคืออุณหภูมิของกรุงเทพแล้วก็ความชื้นของกรุงเทพนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราจะตั้งค่าล่ะนะครับเมื่อสักครู่เรา connect Wi-Fi เขาก็เด้งออกมาเลยนะครับวิธีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับให้คุณรอแป๊บหนึ่งตรงนี้จะมี IP ขึ้นมานะครับสักครู่เขากำลังจะวนไป Mac Temp IP 192.8.7.163 นะครับคุณก็หยิบมือถือขึ้นมาเชื่อมต่อโดยเปิดเบราว์เซอร์นะครับเปิด Google Chrome หรือเปิด Safari ได้หมดเลยผมจะเปิด Google Chrome นะครับแล้วก็พิมพ์ครับ httpนะครับแบบนี้เลยแล้วก็192.168.7.163ตามที่เขาแจ้งเอาไว้นะครับแล้วก็เคาะ enter มาแล้วนี่คือเป็นการตั้งค่าของนาฬิกาตั้งโต๊ะตัวนี้นะครับตอนที่เห็นเดี๋ยวผมจะปรับแต่งเขานิดหน่อยนะครับ
เดี๋ยววางใกล้ๆกันจะได้โฟกัสได้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นเบิร์ดเนี่ยครับเป็นนกตรงนี้จะเป็นนกแล้วครับเราสามารถเปลี่ยนภาพเองได้ตรงนี้เปลี่ยนภาพเองได้เลือกไฟล์ที่อยู่ในมือถือของเราก็ได้นะครับหรือคุณจะเปิดลิงก์ตัวนี้ IP ตัวนี้ผ่านคอมแล้วก็เลือกจากคอมก็ได้นะเราสามารถเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเป็นรูปตัวน่ารักนะครับตอนนี้เป็นตัวนี้แล้วนะครับน่ารักดีเป็นไฟล์ GIF เป็นไฟล์ภาพเคลื่อนไหวเป็นโทโตโร่ต้องเป็นตัวที่ไม่มีเงาครับไม่มีพื้นหลังจะสวยเนี่ยครับตัวนี้นะแล้วถัดไปธีมครับธีมมีหลายแบบนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนธีมเป็น Simple แบบนี้เลยเปลี่ยนธีมใหม่ครับไม่สวยเป็นโฟโต้โอเคสามารถเลือกภาพมาใส่ได้เลือกรูปใส่ได้ครับเขาก็จะเป็นภาพหมุนวนไปอันนี้เป็นโฟโต้ที่เขาโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นภาพที่หมุนไปเรื่อยๆไม่เห็นมีเวลาจะมีเวลาไหมไม่มีครับก็จะผ่านวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับธีมโฟโต้แล้วก็เป็นธีมไดอัลธีมที่เป็นนาฬิกาแบบเข็มนะครับธีมแบบซิมเพิลก็ไม่สวยคลาสสิกนี่แหละครับธีมคลาสสิกเนี่ยสวยข้อมูลครบนะครับแล้วผมจะโชว์ temperature in Celsius เขาจะเปลี่ยนเป็น Celsius แล้วตัวนี้ดูใกล้ๆเป็นเซลเซียสแล้วนะครับเป็นองศาเซลเซียสเป็นชนิด12ชั่วโมงก็คือจะเป็น11นะครับเวลาถ้าเป็น24ชั่วโมงก็จะเป็น23เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ My Display ผมไม่แน่ใจ My Display คืออะไรลองปิดสักหน่อยโอเคไม่มีผลตัวนี้น่าจะเป็นโหมดอื่นครับแล้วก็ Sync Phone or PC Time ก็คือเหมือนกับว่าเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ Time Format ตัวนี้ผมใส่เป็น DDYY DDMMYY ดีกว่าโอเคเนี่ย30 เดือน 3เป็นวันเดือนปีดีกว่านะครับแล้วก็ตอนนี้ City เป็นกรุงเทพครับเสร็จแล้ว Submit ครับจริงๆเขาก็เปลี่ยนไปแล้วแหละนะก็โอเคครับสวยใช้งานง่าย Enter Photo Setting ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนรูปเองได้ครับทุกรูปเลยแต่ไม่เป็นไรกรณีที่เราจะใช้รูปเนี่ยจะตั้งค่าได้ตรงนี้ผมก็ถอยกลับครับไม่เอา Night Mode ปิด Night Mode โอเค Night Mode ก็คือสว่างน้อยหน่อยจริงๆ Night Mode ก็ได้ครับกำลังสวย Night Mode เริ่มต้นที่5 ทุ่มจนถึง7 โมง Night Mode Brightnessโอเคเราสามารถปรับได้ครับส่วน Wi-Fi โอเค Connect ไปแล้วเสร็จแล้วครับแล้วก็มี NTP ใช้ค่า default ของเขาก็ได้หรือจะใช้ของเราก็ได้นะครับจริงๆปล่อย default ไปก็ได้ครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับวิธีการตั้งค่าก็แค่นี้คุณก็จะได้นาฬิกาเล็กๆเชื่อมต่อ Wi-Fi ตรงตลอดเวลาเอาไว้โต๊ะทำงานหรือโต๊ะเรียนก็แล้วแต่นะครับหรือเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ตอนนี้ก็ดูดีครับมีสภาพอากาศมีพื้นที่มีอุณหภูมิต่ำสุดอุณหภูมิสูงสุดแล้วก็บอก IP ด้วยนะครับรวมถึงวันที่รวมถึงอุณหภูมิกับความชื้นครับโอเคถือว่าราคาถูกนะใช้งานได้ดีครับผมซื้อมานี่ผมก็รู้สึกว่าชอบแต่จริงๆอยากได้ใหญ่กว่านี้น่าจะเป็นใหญ่ๆเอาไว้ดูทั้งบ้านน่าจะโอเคเดี๋ยวผมก็รออยู่นะครับก็เอามารีวิวให้ชมมาทำวิธีตั้งค่าให้ดูนะครับการตั้งค่าก็มีเท่านี้สำหรับท่านใดที่ซื้อมาแล้วยังไม่แน่ใจก็ค้นหาตามช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวก็จะเจอวิธีตั้งค่าเองผมก็มองว่านาฬิกาตัวนี้คุ้มดีครับเราสามารถตั้งค่าไว้ที่ไหนก็ได้แต่ถ้าในห้องนอนเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นไนท์โหมดก็ดีนะครับเพราะว่าแสงมันสว่างมากตอนนี้รู้สึกแสงจ้าเลยนะครับลดแสงลงนิดนึงก็จะพอดีวิธีตั้งค่าง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องตั้งเวลาครับเวลามันจะตรงเสมอนะครับเพราะว่ามันซิงก์กับอินเทอร์เน็ตก็มาเพียงเท่านี้ถ้าในคำถามอยากให้นำลงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ